พี่น้องครับคงพอจะคุ้นเคยกับคำว่า AI กันบ้างเนาะครับบ้างก็ว่ามันล้ำอย่างนู้นอย่างนี้แต่ในใจลึกๆของพวกเขาคนทำมาหากินคนตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยมันก็มีด้วยครับที่ไม่รู้ว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับพวกเขาเนาะ เอาเป็นว่ารู้ไว้ก็ไม่เสียหลายครับเผื่อจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเด้อล่าสุดครับแอดไปเจอข่าวหนึ่งจากประเทศสิงคโปร์ซึ่งพอแอดเห็นแล้วก็อดเป็นตาออนซอนบ่ได้ครับออนซอนในที่นี้แปลว่าชื่นชมนะครับผม คือคนของเขาเนี่ยจับมือกันปั้นโครงการใหญ่เพื่อส่งออกหุ่นยนต์ AI ไปขายทั่วโลกกว่า 40 ประเทศแล้วครับโดยบางบริษัทเนี่ยหาเงินระดมทุนได้เป็นพันล้านบาทเลยเด้อครับพี่น้องในข่าวเขาพูดถึงโครงการหนึ่งที่มีชื่อว่า Robo Nexus ถ้าแปลเป็นภาษาบ้านเรามันก็คือโรงเรียนกวดวิชาเร่งด่วนสำหรับหุ่นยนต์นั่นแหละครับพี่น้องคือเขาเอาบริษัทที่ทำหุ่นยนต์เก่งๆเนี่ยมารวมตัวกันแล้วมีพี่เลี้ยงมือโปรมีผู้เชี่ยวชาญคอยมาช่วยสอนช่วยแนะแนวทางติวเข้มจนหุ่นยนต์ของพวกเขาเนี่ยสามารถโกอินเตอร์เอาไปขายในเอเชียยุโรปอเมริกายันตะวันออกกลางได้ครับผมมีอยู่บริษัทหนึ่งในโครงการนี้ชื่อว่า Lion Bot เจ้าเนี่ยเขาทำหุ่นยนต์ทำความสะอาดขายครับพี่น้องตอนเนี้ยเขาส่งออกหุ่นยนต์ไปถูพื้นดูดฝุ่นทั่วโลกมากกว่า 6,000 ตัวแล้วเด้อแล้วยังมีอีกบริษัทชื่อ Deconstruct Technology เจ้าเนี่ยเก่งจัดไปเตะตานักลงทุนได้เงินสนับสนุนรอบแรกสูงถึง$125 ล้านก็เกือบ 4,500 ล้านบาทครับทีนี้มันมีคำที่พี่น้องอาจจะได้ยินน้อยมากคือคำว่า Embody AI ครับมันก็เหมือนกับการเอา AI หรือสมองกลอัจฉริยะเนี่ยไปใส่ไว้ในตัวหุ่นยนต์นึกภาพง่ายๆคือการเติมสมองให้หุ่นยนต์นะครับผมคือปกติหุ่นยนต์สมัยก่อนมันเหมือนเครื่องจักรทื่อๆที่เราป้อนคำสั่งให้มันเดินซ้าย3 ก้าวเดินขวา3 ก้าวถ้าเจอสิ่งกีดขวางที่ไม่รู้จักมันก็จะชนเอ๋งครับพี่น้อง หรือหยุดกึกทำอะไรไม่ถูกแต่พอหุ่นยนต์ยุคนี้มีสมองอัจฉริยะอยู่ในตัวมันจะสามารถตาดูสมองคิดมือเท้าขยับได้เองในสภาพแวดล้อมที่วุ่นวายครับเขาเปรียบเทียบกับสนามบินครับพี่น้องนึกภาพสนามบินกว้างๆเด้อคนเดินพลุกพล่านบางคนลากกระเป๋าบางคนเนี่ยเข็นรถเข็นวิ่งตัดหน้าไปมาถ้าหุ่นยนต์รุ่นเก่าเนี่ยหลุดเข้าไปเดินเนี่ยงานงอกเลยเด้อครับ ชนคนกระจายแน่นอนแต่พอหุ่นยนต์ยุคใหม่มีสมองกลอัจฉริยะตัวเนี้ยมันจะตาไวมากมันเห็นคนปุ๊บมันจะคำนวณในหัวทันทีว่าพี่คนเนี้ยกำลังเดินเลี้ยวมาทางนี้งั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยเอี้ยวตัวหลบไปทางซ้ายดีกว่าอะไรประมาณเนี้ยครับคือมันจะหลบได้เองทำงานร่วมกับมนุษย์ได้ปลอดภัยไม่ต่างจากคนเราเดินหลบกันเองนะครับผมในข่าวเขาบอกเลยครับว่าโครงการเฟสต่อไปในเดือนมีนาคมปีหน้าหรือปี 2027 เนี่ยสิงคโปร์เนี่ยเขาจะมุ่งเน้นไปที่3 อุตสาหกรรมหลักที่สำคัญมากๆคือ 1. การผลิตในโรงงาน 2. การบินนะครับหรือในสนามบินนะครับและ 3. การขนส่งทางเรือหรือท่าเรือนะครับผมเหตุผลที่เขาเลือก3อย่างเนี่ยเพราะว่ามันคือจุดยุทธศาสตร์ของประเทศเขาครับและที่สำคัญที่สุดคือประเทศสิงคโปร์เนี่ยเขากำลังเจอปัญหาใหญ่ที่แก้ไม่ตกนั่นก็คือปัญหาสังคมผู้สูงอายุแบบขั้นสุดครับพี่น้องคือเขาคาดการณ์ไว้เลยว่าภายในปี 2030 ประชากร1 ใน 4ของสิงคโปร์เนี่ยจะมีอายุเกิน65 ปีคิดภาพง่ายๆเดินมา4 คนจะมีผู้สูงอายุไปแล้ว1 คนครับแล้วงานในโรงงานงานแบกหิ้วในสนามบินงานตรากตรำในท่าเรือไผละสิเฮ็ดเนาะ วัยรุ่นคนทำงานมันจะขาดแคลนเงินค่าแรงก็แพงเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องรีบปั้นหุ่นยนต์สมองอัจฉริยะพวกนี้แหละครับขึ้นมาเพื่อเอามาเป็นลูกมือคอยช่วยทำงานที่มันหนักๆงานที่ต้องทำซ้ำๆซากๆจนน่าเบื่อหรืองานซ่อมบำรุงในจุดที่เสี่ยงอันตรายเพื่อให้คนเนี่ยขยับไปทำงานที่สบายกว่าปลอดภัยกว่านั่นเองครับแต่ทางผู้เชี่ยวชาญเขาก็บอกตามตรงด้วยครับว่ามันยังมีช่องว่างหรือจุดที่ต้องพัฒนาอีกเยอะ
เพราะโลกแห่งความจริงมันไม่ได้ง่ายเหมือนในห้องทดลองครับหุ่นยนต์พวกนี้เวลาเอาไปใช้นอกสถานที่ความปลอดภัยต้องมาเป็นที่หนึ่งจะมาทำงานพลาดหลุดคิวบ่อยๆไม่ได้ประสิทธิภาพเนี่ยต้องเป๊ะเกือบ100%ไม่งั้นเกิดไปชนคนบาดเจ็บหรือทำข้าวของพังเสียหายขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องเลยนะครับและที่สำคัญโลกตอนนี้ยังขาดแคลนคนที่จะมาคอยควบคุมคอยซ่อมแซมและคอยพัฒนาหุ่นยนต์พวกเนี้ยอีกหลายขนาดเลยครับผมทีเนี้ยกลับมาส่องที่เมืองไทยบ้านเราดูครับแอดก็คิดอยู่นะครับว่าบ้านเราเนี่ยจะมีทำหุ่นยนต์สมองอัจฉริยะกับเขาบ้างไหมน้อแอดเลยไปหาข้อมูลมาเพิ่มครับแล้วพบว่าวงการเทคโนโลยีหุ่นยนต์และ AI ของเราในตอนเนี้ยมันคือภาพสะท้อนของภาคเอกชนและคนตัวเล็กที่ต้องดิ้นรนทำกันเองครับผมโดยที่รัฐทำตัวเป็นแค่กองเชียร์หน้าจอเท่านั้นเองเด้อ โอ้ยหงุดไหลหน้าเว็บไซต์ที่แอดเอามาให้ดูเนี่ยเป็นของสมาคมอากาศยานไร้คนขับประเทศไทยครับภาพของเด็กไทยและกลุ่มคนทำงานที่เขาเนี่ยเดินทางไปแข่งคว้ารางวัลระดับโลกเนี่ยกลับมามันชัดเลยครับว่าคนไทยเราเนี่ยไม่ได้ไร้ฝีมือเด้อคนหัวกะทิและสตาร์ทอัพบ้านเราเนี่ยเก่งๆเพียบในตอนนี้ภาคเอกชนไทยต้องพึ่งพาตัวเองดิ้นรนหาทางรอดในแบบที่ไม่มีใครอุ้มนะครับบางเจ้าขยับไปทำหุ่นยนต์เฉพาะทางจนใช้งานได้จริงเช่นหุ่นยนต์ดินสอที่ทำหน้าที่ดูแลผู้สูงอายุตามบ้านนะครับหรือบริษัทอย่าง Hive Ground ที่ทำโดรนเกษตรล้ำๆหรือแม้แต่ค่าย Overdroid ที่ทำหุ่นยนต์ออกมาหลากหลายชนิดบริษัท IT บ้านเราอย่าง VSECS ก็จับมือนำเข้าหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์จากแบรนด์ AGI Bot ของจีนนะครับเพื่อนำเข้ามาเปิดให้โรงงานในไทยเนี่ยเช่ายิ่งไปกว่านั้นนักวิเคราะห์ระดับโลกเขายังชี้ช่องทางรอดให้ไทยว่าในเมื่อสร้างหุ่นยนต์ทั้งตัวไปแข่งไม่ไหวเราก็ต้องหันไปใช้จุดแข็งจากการเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมยานยนต์และอิเล็กทรอนิกส์เดิมครับนำมาปรับโครงสร้างให้กลายเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนไฮเทคเช่นมอเตอร์ข้อต่อและระบบเซ็นเซอร์ล้ำๆของหุ่นยนต์นะครับแล้วส่งออกไปขายให้แบรนด์หุ่นยนต์ระดับโลกแทนเพื่อเกาะกระแสโตไปกับเขานะครับผมแต่พี่น้องครับความพยายามทั้งหมดเนี่ยมันกำลังส่งสัญญาณเตือนภัยข้ามเวลาว่าประวัติศาสตร์กำลังจะซ้ำรอยอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยเหมือนเมื่อก่อนเปรียบเด้อครับย้อนกลับไปเมื่อหลาย10 ปีก่อนเด้อประเทศไทยเราเนี่ยดีใจกันมากที่จะได้เป็นดีทรอยต์แห่งเอเชียคือเป็นฐานการผลิตรถยนต์ที่ยิ่งใหญ่ของเอเชียนะครับผมแต่สุดท้ายเวลาผ่านไปประเทศไทยหรือคนไทยได้อะไรครับเราทำได้แค่เป็นแรงงานรับจ้างประกอบชิ้นส่วนรถยนต์ให้กับค่ายรถยุโรปญี่ปุ่นเขาส่งไปขายรวยเอาครับแต่เราเนี่ยไม่มีแบรนด์รถยนต์แห่งชาติของตัวเองให้คนไทยได้ภูมิใจเลยแม้พอจะมีแบรนด์ไทยแท้โผล่มาสู้ด้วยลำแข้งตัวเองอย่างไทยรุ่งเนี่ยสุดท้ายแล้วก็ล่วง เพราะไม่มีแรงหนุนระดับนโยบายของประเทศลงมาโอบอุ้มครับมันก็เลยกลายเป็นรายเล็กรายย่อยจนแทบจะเลือนหายไปจากตลาดครับพี่น้องทีนี้พอมาถึงยุคหุ่นยนต์และ AI ถ้าวิธีคิดของผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนี่ยังเป็นแบบเดิมปล่อยให้เอกชนเนี่ยดิ้นรนกันไปด้วยตัวเองไปเรื่อยๆไปแข่งขันระดับโลกชิงรางวัลชนะกลับมาก็ได้แต่โล่และถ้วยรางวัลแล้วก็แยกย้ายตัวใครตัวมันไม่มีเงินทุนก้อนใหญ่มาปั้นต่อไม่มีกฎหมายที่เอื้อให้ทดลองนวัตกรรมใหม่ๆสุดท้ายในอีก10 ปีข้างหน้าประเทศไทยเราก็จะตกหลุมเดิมคือเป็นได้แค่คนงานรับจ้างประกอบหุ่นยนต์หรือเป็นคนงานควบคุมดูแลระบบอัตโนมัติในโรงงานประกอบหุ่นยนต์เท่านั้นเองด้วยครับพี่น้องส่วนรายได้คำโตๆก็เป็นของเจ้าของแบรนด์ต่างชาติเขาเก็บไปกินเรียบจากนั้นคนไทยส่วนใหญ่ก็ต้องเก็บตังค์ไปซื้อหุ่นยนต์แบรนด์นอกราคาแพงๆมาใช้อยู่ดีครับเหมือนตอนเก็บตังค์ซื้อรถยนต์นะครับพี่น้อง โอ้เดจาวูเนาะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยเด้อครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ